เรือเป็นพาหนะที่นำมาใช้ในการท่องเที่ยว สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้จำนวนมากโดยเฉพาะเรือสำราญเพราะมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเช่นไนท์คลับร้านเสื้อผ้าและก็สิ่งอื่นๆอีกมากมายเรือหางยาวใช้ในการเดินทางที่ห่างจากเกาะไม่มากนักได้รับความนิยมมีป้ายราคาโดยสารใช้บริการเหมือนรถโดยสารทั่วไปจ่ายแบบรายหัวหรือเหมาเที่ยวลำก็ได้ เรือเร็วบริการการเดินทางจากฝั่งไปยังเกาะต่างๆมีความรวดเร็วเลือกใช้บริการได้เป็นโปรแกรมกลางคืนหรือไม่กลางคืนก็ได้จะมีบริการล่องเรือใบให้นักท่องเที่ยวสำหรับเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นเจ้ายุโรปพักผ่อนแบบส่วนตัวอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมตกปลา